เดี๋ยวเข้ามาดูฟังก์ชันที่เป็นจุดเด่นของตัว Garmin NuviCam นะคะก็คือตัวฟังก์ชันการสั่งงานด้วยเสียงว่าเข้าไปอยู่ตรงไหนเข้าไปที่แอปนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาไปที่สั่งงานด้วยเสียงชึบอันนี้มันก็จะถามเรานะคะว่าจะเริ่มการใช้งานตอนนี้เลยไหมก็กดตกลงเข้าไปเลยแล้วก็เขาก็แนะนำนะคะว่าเวลาที่เราบันทึกเสียงของเราอะค่ะให้เราบันทึกให้เป็นเสียงธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็บันทึกในที่ที่เราใช้เครื่องหรือบันทึกในรถนั่นเองพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีคำนะคะให้เราพูดตามนี้เลยนำทาง1 2 3 4 5 6นะคะย้อนกลับต่อไปก่อนหน้าออกแล้วก็สุดท้ายเลยสั่งงานด้วยเสียงพวกนี้นี่เป็นการบังคับนะคะว่าจะต้องบันทึกให้หมดก่อนแล้วพอบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเราออกไปหน้าจอหลักให้เราพูดว่าสั่งงานด้วยเสียงก็จะเป็นการเข้าโหมดสั่งงานด้วยเสียงเลยน่าใช้นะคะน่าใช้มากๆแนะนำเลยตัวนี้ก็แล้วก็แนะนำนิดนึงก็คือตัวฟังก์ชันที่แจ้งเตือนการชนรถคันหน้านะคะฟังก์ชันนี้เนี่ยจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราขับรถด้วยความเร็วที่48กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถใช้งานได้แล้วก็ฟังก์ชันการแจ้งเตือนการขับออกนอกเลนเหมือนกันจะต้องขับอยู่ที่ความเร็ว64กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็ขับทับเลนเนี่ยค่อมเลนอยู่ประมาณ5 วินาทีนะคะมันถึงจะแจ้งเตือนขึ้นมา